ซ้ำนะครับตีเลาะชายน่าจะมีตัวผมเดี๋ยวลองดูครับโดนเลยครับ2 ไม้เอง2 ไม้ครับโดนเลยตีเลาะชายนะครับมีปลาช่อนนะครับไซส์พอๆกันเลยครับเท่าตัวเมื่อกี้เลยกัดหยดจ้ำแล้วผมสีเหลืองกัดเข้าไปตะขอหนึ่งครับก็สภาพหมายนะครับเป็นคลองนะครับเนี่ยครับเป็นคลองกว้างๆเลยครับก็เราอาศัยตีเลาะชายๆนะครับชายมันจะมีหญ้ามีสาหร่ายอะไรพวกนี้ครับผักตบชวาอะไรพวกนี้ครับก็อาศัยตีเลาะชายเอานะครับผมเป็นคลองใหญ่ๆเลยตรงนี้ก็ได้ตัวครับ2 ไม้เองตีซ้ำนะครับเมื่อกี้ได้ไปตัวหนึ่งตีซ้ำอันนี้ก็2 ไม้ครับได้ตัวก็จะเปลี่ยนสีเหยื่อก็หยิบเหยื่อมาตัวเดียวครับสีเหลืองโอเคครับผมฝากด้วยครับผมหยดจ้ำของน้าเป็น1ครับสุดยอดมากครับ